กสึนามิยังไงก็เป็นสิ่งที่ยิ่งแย่ของหลายประเทศนะฮะแล้วประเทศไทยก็โดนมากพอสมควรนะฮะทีนี้เราเห็นชัดเจนว่าโดยแรกๆเราไม่เห็นโดยตาของตัวเองว่าไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ใช่ไหมฮะแต่ว่าเรามาสัมผัสกับสิ่งที่ชาวบ้านแถวนี้เจอกันแล้วก็ตอนนี้เห็นชัดเจนว่าชาวต่างชาติก็มาช่วยวันนี้เราอยู่ที่กำลังสร้างเรือใหม่กำลังต่อเรือให้ใหม่เหตุการณ์สึนามิอาจสร้างความสูญเสียมหาศาลแก่ภูมิภาคเอเชียหากอีกในหนึ่งทำให้เราได้เห็นถึงความเสียสละและมิตรภาพของเพื่อนมนุษย์ณบริเวณนี้นะฮะเป็นจุดหนึ่งที่สึนามิฝากไว้นะฮะคือเรือตำรวจน้ำนะฮะผมมาถ่ายรูปแล้วผมคิดว่าเป็นความทรงจำที่มนุษยชาติน่าจะจำไว้ตลอดกันนะมิสเตอร์เดวิดฟาวดีเจคลื่น FM 107 MHz ช่างภาพฝีมือดีพร้อมที่จะเผยให้เห็นความเสียสละของผู้คนจากทั่วทุกมุมโลกที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือซึ่งกันและกันเช่นที่เขาหลักในเขตอุทยานแห่งชาติเขาหลักลำรู่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงที่จะทำให้ที่นี่พลิกฟื้นดังเดิมตอนนี้มีชาวต่างชาติมาไม่ใช่น้อยทีเดียวนะฮะเขาจะมาช่วยเหลือเราเป็นพวกอาสาสมัครพวกวอลันเทียร์ที่จะมาช่วยสร้างบ้านแล้วก็สร้างให้เขาหลักและทั่วภูเก็ตซึ่งเป็นที่โดนมากเลยฮะก็ตอนนี้แบบคนไทยกับฝรั่งก็เข้าใจกันมากขึ้นก็เห็นว่าน้ำใจของประเทศไทยน้ำใจของคนไทยมีมากถึงขนาดไหนก็เห็นชัดเจนนะฮะผมจะมาถ่ายรูปนะฮะที่เขาหลักแล้วผมจะสัมผัสกับสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่สึนามิเกิดขึ้น10 กับ 11 เดือนที่แล้วนะฮะเรามาที่โครงการของกษัตริย์ของเดนมาร์กครับซึ่งมาลงทุนสร้างบ้านใหม่ของชาวบ้านในบ้านน้ำเค็มในบริเวณรอบครอบตรงนี้ครับทีนี้เรามาถ่ายรูปการก่อสร้างแล้วฝังเข็มเจาะเข็มที่จะได้สร้างบ้านที่แบบยกระดับแล้วก็ถ้าต่อไปจะมีสึนามิมาก็จะปลอดภัยกว่าเดิม yeah. นี่เราตรงนี้ผมเจอหลายรูปแบบฮะชาวต่างชาติที่มาจากอเมริกามาจากอังกฤษมาจากหลายรายที่เหมือนกันนะฮะก็ผมจะสื่อถึงสิ่งที่แบบเกิดขึ้นระหว่างประเทศต่างๆและประเทศไทยที่ชัดเจนมากๆตอนนี้ว่าอยากจะช่วยเหลือถึงขนาดไหนก่อนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอาจจะแบบไม่เคยคิดว่าจะแบบมาร่วมงานกันมาทำอะไรด้วยกันแต่ตอนนี้ฝรั่งกับชาวบ้านมีพลังมีแบบสิ่งที่แบบเกิดขึ้นที่แบบเป็นความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างมนุษย์ด้วยกันเราก็เห็นชัดเจนตอนนี้นะองค์การยังไงแล้วแต่ก็มาช่วยเหลือแบบเต็มที่นะฮะเขาหลักวันนี้อาจยังไม่มีนักท่องเที่ยวมากนักแต่นั่นก็มีส่วนช่วยให้ความงามหลังสึนามิค่อยๆเผยโฉมขึ้นอย่างสงบและพร้อมจะเฉิดฉายขึ้นอีกครั้งในไม่ช้า